หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคน หากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับ The Laws of Grandiosity กฎแห่งความหยิ่งทะนงของมนุษย์ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหลายคนเมื่อประสบความสำเร็จแล้วจะเจอความสำเร็จมาเล่นงานทำไมมนุษย์เมื่อได้รับอำนาจสิ่งที่ได้มาคือความหยิ่งทะนงเหตุผลอะไรสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดเช่นมนุษย์จึงตกอยู่ในกับดักนี้ในเอพิโซดนี้ครับ The Forbidden Law เราจะมาไขความลับเรื่องของความหยิ่งทะนงในตัวมนุษย์ครับก่อนอื่นเลยเรามาตั้งคำถามกันก่อนทำไมมนุษย์ถึงมีความเย่อหยิ่งหรือมีการยึดติดในอำนาจเมื่อประสบความสำเร็จหากเราลองมองย้อนในประวัติศาสตร์ครับมีผู้นำมีบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลายคนมากที่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วเขาไม่สามารถเป็นคนคนเดิมได้เขาถูกความสำเร็จนั้นแปรเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นอำนาจชื่อเสียงหรือเงินทองสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลวร้ายในตัวมันเองแต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดึงด้านมืดของมนุษย์ออกมาได้มากที่สุดอย่างหนึ่งเพราะอะไรกันก่อนอื่นครับตามแบบฉบับของ The Forbidden Law ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังหากผมพูดถึงผู้ชายคนนี้ครับหลายท่านจะรู้จักกันดีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จิตรกรผู้ตกอับชาวเวียนนาสู่อาชญากรสงครามของโลกครับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งซึ่งมีโอกาสได้เข้ารับราชการในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ในช่วงนั้นสงครามโลกครั้งที่1ครับกองทัพของเยอรมันพ่ายแพ้อย่างราบคาบแต่สิ่งที่มันฝังใจอยู่ในชาวเยอรมันก็คือความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้เพราะหนึ่งถูกหักหลังทั้งที่ยังมีประสิทธิภาพในการรบอยู่และหนึ่งในคนที่เจ็บแค้นมากที่สุดคนหนึ่งก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับตอนนั้นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เป็นหนึ่งในขุนศึกที่เข้าไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่1เช่นกันแล้วจากเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่1มันกลายเป็นตาบาปของประเทศเยอรมันครับจากการพ่ายแพ้ในสงครามก็จะต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามแล้วยังจะต้องมาเจอสนธิสัญญาหนึ่งครับที่ชื่อว่าสนธิสัญญาแวร์ซายน์ทำให้ประเทศของเขามีอำนาจในการเติบโตและอำนาจในการแข่งขันที่น้อยมากมันเป็นสิ่งที่ชาวเยอรมันเจ็บปวดมาตลอดเวลาครับในยุคนั้นแต่ในตอนนั้นครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ความพ่ายแพ้ในสงครามจนกลายเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยเจอภาวะเงินเฟ้อขนาดหนักอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ครับได้เข้ามามอบความหวังให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับในตอนนั้นครับเขามาให้ความหวังและคำสัญญากับประชาชนในช่วงเวลาที่คนเยอรมันโกรธแค้นและสิ้นหวังมากที่สุดทั้งจากความพ่ายแพ้ในสงครามค่าปฏิกรรมสงครามและภาวะวิกฤตเงินเฟ้อในยุคนั้นเขาว่ากันว่าหากคุณนำเงินไว้ในตะกร้าแล้วไปวางในที่กลางแจ้งเมื่อคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งเงินจะยังอยู่ครับแต่สิ่งที่มันหายไปคือตะกร้านั่นเองนี่คือปัญหาทางเศรษฐกิจในยุคนั้นและด้วยอุดมการณ์ที่แข็งแกร่งด้วยความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนวงในทำให้เขาได้เริ่มเข้าไปมีส่วนร่วมในพรรคการเมืองครับเขาได้กลายเป็นผู้นำพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมันหรือพรรคนาซีนั่นเองเขาคือความหวังของคนในชาติเลยนะครับในตอนนั้นแล้วสักพักหนึ่งเขาได้รับอำนาจสูงสุดในเยอรมนีซึ่งเรียกว่าฟูเลอร์หรือท่านผู้นำนั่นเองเขาสร้างนโยบายในการพัฒนาประเทศนวัตกรรมอุตสาหกรรมยานยนต์อย่าง Volkswagen ระบบคมนาคมอย่างออโตบานครับและทำให้ประเทศเกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในขณะที่ยุคนั้นเกิดสภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีนะครับซึ่งทำให้อัตราว่างงานในประเทศลดลงจาก6ล้านคนเหลือเพียงแค่300,000 คนภายในระยะเวลา6ปีซึ่งเขายังไม่ได้นับรวมผู้หญิงนะครับแต่สิ่งนี้ต้องยอมรับว่านโยบายอุดมการณ์แล้วการบริหารของฮิตเลอร์ทำให้เยอรมันรอดพ้นจากภาวะวิกฤตครั้งหนึ่งในประเทศของเขาแต่ตามธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อคนคนหนึ่งได้รับอำนาจมากขึ้นมีบารมีมากขึ้นแน่นอนมีน้อยมากที่จะยังสามารถรักษาคุณธรรมในตัวเองไว้ได้หลังจากนั้นครับดูเหมือนว่าแนวโน้มในการพัฒนาทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว
อาจจะไม่พอใจท่านผู้นำเพียงคนนี้หลังจากนั้นเขาเริ่มละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายน์ที่เซ็นไว้หลังจากการพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่1ด้วยการเพิ่มงบกองกำลังและเพิ่มงบทางการทหารที่เพิ่มขึ้นและหลังจากนั้นครับเริ่มมีนโยบายสะเทือนโลกครับนั่นชื่อว่าโฮโลคอสต์ครับนโยบายโฮโลคอสต์คือความปรารถนาของชายคนหนึ่งที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้มีศักดิ์ศรีไม่เท่ากันกลายเป็นการมาถึงของค่ายกักกันค่ายมรณะในปีคศ1942ครับมีการสังหารกลุ่มคนที่ท่านผู้นำเกลียดชังเช่นชาวยิวชาวยิปซีหรือกลุ่มรักร่วมเพศนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในนโยบายโฮโลคอสต์และหลังจากนั้นเริ่มมีการสังหารกลุ่มคนที่เห็นต่างเกิดเป็นเหตุการณ์กบฏเริมครับหรือค่ำคืนมีดยาวใครที่เป็นคนวงในแต่มีแนวโน้มที่จะขัดขวางท่านผู้นำจะไม่ได้มีชีวิตรอดในวันถัดไปและหลังจากที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้กุมบังเหียนได้กลายเป็นผู้นำสูงสุดภายในประเทศเกมของสงครามก็เริ่มเกิดขึ้นครับเยอรมันครับเข้าร่วมอยู่ในฝ่ายอักษะซึ่งมีอิตาลีญี่ปุ่นและเยอรมันเกิดการรบเป็น World War II เกิดขึ้นหลังจากนั้นและสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือประสิทธิภาพการรบของกองทัพเยอรมันครับประสิทธิภาพการรบของกองทัพเยอรมันมีประสิทธิภาพสูงมากทั้งแผนการรบแบบบิสครีกที่โจมตีแบบฉับพลันไม่รอให้ศัตรูได้ตั้งตัวสามารถบุกโจมตีและเข้ายึดประเทศในแถบยุโรปได้อย่างรวดเร็วครับด้วยประสิทธิภาพกำลังการรบของกองทัพเยอรมันแต่เมื่อมีชัยก็ต้องมีความพ่ายแพ้มีอยู่ยุทธการหนึ่งชื่อว่าบาบาโรซาครับยุทธการบาบาโรซากองทัพเยอรมันตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปในฝั่งโซเวียตซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของโจเซฟสตาลินในตอนนั้นครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนายทหารกองทัพเยอรมันประมาณ3 ล้านนายครับได้บุกเข้าโจมตีฝั่งโซเวียตในขณะที่โจเซฟสตาลินไม่ทันตั้งตัวกองทัพเยอรมันใช้แผนค่อยๆบุกยึดจุดที่สำคัญได้แก่เมืองมิกซ์ซิโมเล็กซ์เคียฟวีเอสมาเหลือเมืองที่สำคัญก็คือมอสโกและสตาลินกราดในตอนนั้นครับแต่สิ่งที่กองทัพเยอรมันประเมินผิดพลาดไปก็คือสภาพอากาศอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นคนที่มีกองทัพมีนายพลที่เป็นมันสมองสามารถวางแผนการรบได้อย่างช่ำชองเหตุอะไรถึงมาพลาดเรื่องสภาพอากาศในตอนที่ไปบุกโซเวียตและทุกท่านครับในยุทธการบาบาโรซากลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ใหญ่หลวงของกองทัพเยอรมันมันเป็นการเปลี่ยนเกมในสงครามโลกครั้งที่2ไปเลยในตอนนั้นครับมีรายงานไปถึงฮิตเลอร์ว่ารถถังไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เพราะน้ำมันเครื่องกลายเป็นของแข็งโดนแช่แข็งไปหมดแล้วแม้แต่ทหารเองก็ไม่สามารถต่อกรกับสภาพอากาศที่มันเร็วร้ายได้อาวุธก็ใช้ไม่ได้เสบียงก็ไม่เหลือในตอนนั้นนายพลครับได้ไปบอกกับฮิตเลอร์แล้วว่ากองทัพของเราไม่สามารถเดินทัพในที่แห่งนี้ได้เราขอถอยออกมาตั้งหลักก่อนได้หรือไม่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือดูเหมือนว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์จะไม่ได้ฟังนายพลสักเท่าไหร่นะครับจนท้ายที่สุดด้วยความดันทุรังหรือมุทะลุมากจนเกินไปผลที่ตามมาต่อจากนั้นคือทำให้ฝ่ายโซเวียตซึ่งคุ้นชินกับสภาพอากาศในที่อย่างนั้นมากกว่าสามารถลุกขึ้นมาต่อกรกับฝ่ายกองทัพเยอรมันได้แล้วในที่สุดครับกองทัพเยอรมันก็พ่ายแพ้ให้กับโซเวียตพ่ายแพ้ให้กับอเมริกาพ่ายแพ้ให้กับฝรั่งเศสเริ่มพ่ายแพ้หลายแนวรบจนท้ายที่สุดกลายเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพเยอรมันจนเราทุกคนรู้กันดีครับว่าผลลัพธ์ของสงครามโลกก็คือฝ่ายกองทัพนาซีเยอรมันคืออาชญากรสงครามนั่นเองตรงนี้แหละครับน่าสนใจจากจิตรกรผู้ตกอับชาวเวียนนาสู่ผู้นำสู่คนที่นำความหวังมาให้ประชาชนแต่เมื่อเขาได้รับอำนาจเริ่มมีบารมีเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มมีการสร้างกองกำลังเพื่อที่จะกำจัดผู้เห็นต่างเขาเริ่มมีการรวบรวมกำลังพลเพื่อที่จะก่อสงครามโลกครั้งที่2และเมื่อเขาทำสงครามขึ้นมาเขามีแผนเขามีกลยุทธ์ที่สามารถดึงชัยชนะมาได้แต่ชัยชนะที่ได้มากลับจะต้องมาตายเพียงเพราะเรื่องของสภาพอากาศไม่ว่าจะมีใครมาเตือนมาพูดเท่าไหร่ฮิตเลอร์ก็ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนใจนี่คือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนของ The Laws of Grandiosity ครับกฎแห่งความยิ่งทะนงของมนุษย์ในส่วนที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไปแต่ในชีวิตจริงเราก็จะยังเจอเรื่องแบบนี้อยู่เสมอครับและบางครั้งเราอาจจะเป็นคนคนนั้นเสียเองเมื่อคนคนหนึ่งเริ่มมีอำนาจเริ่มประสบความสำเร็จมีโอกาสสูงมากที่อำนาจหรือความสำเร็จนั้นจะดึงตัวตนด้านมืดของอีกคนหนึ่งออกมาบางคนก็อาจจะเป็นด้านดีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เรามักจะเรียกกันก็คืออีโก้ใช่ไหมครับเมื่ออีโก้มันสูงเราจะเริ่มไม่ฟังใครเราจะเริ่มตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ศูนย์กลางของตัวเองในงานวิจัย Mindset ของคุณ Carol Dweck ครับเขาจะมีอยู่คำหนึ่งก็คือโรค CEO นะครับ
เมื่อพนักงานคนหนึ่งเขาได้เป็น CEO เขาจะเริ่มมีอำนาจในการสั่งการเขาจะเริ่มมีชื่อเสียงมีเงินทองแล้วก็มีหน้ามีตาทางสังคมแต่หลายคนเมื่อได้รับสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเขาจะเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพื่อหน้าตาและฐานะของตัวเองเขาลืมทำผลประโยชน์เพื่อทีมเมื่อเวลาผ่านไปเขาห่วงแต่เรื่องสถานะลืมเรื่องของการสร้างคุณค่าลืมเรื่องของสังคมจนท้ายที่สุดครับบริษัทเหล่านั้นก็จะต้องพบกับวิกฤตในช่วงท้ายต่อมาคำถามก็คือจุดเริ่มต้นทั้งหมดอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ผู้นำครับผู้นำคือคนที่กำหนดนโยบายกำหนดผลลัพธ์ความสำเร็จและความล้มเหลวขององค์กรของทีมหรือของประเทศหากคุณไม่เข้าใจเรื่องของ the loss of grandiosity วันหนึ่งคุณจะตกอยู่กับดักของความยิงทะนงในตัวเองครับอีกเคสสตั๊ดดี้หนึ่งที่เราควรมาถอดบทเรียนกันก็คือเรื่องของคุณลีไออาร์คอคาครับคุณลีไออาร์คอคาครับขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งนวัตกรรมยานยนต์นะครับเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในChrysler เขาทำให้บริษัท Chrysler ครับที่ไม่ได้โดดเด่นมากนักในเรื่องยานพาหนะหรือเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ในตอนนั้นเขาทำให้ Chrysler ครับกลายเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อที่สุดในเรื่องนวัตกรรมยานยนต์ในตอนนั้นครับ Chrysler ขึ้นชื่อว่าติดอยู่ในข่าวหน้าหนึ่งทุกเรื่องความสำเร็จของเขามันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะบรรยายครับเพราะสิ่งที่เขาทำมันเปลี่ยนแปลงโฉมนวัตกรรมการคมนาคมไปตลอดกาลแต่หลังจากนั้นครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือในงานวิจัย Mindset ของคุณแคโรล ดเวกได้บอกเลยว่าคุณลีไออาร์คอคาหลังจากที่เขาได้รับชื่อเสียงแล้วเขาเริ่มไม่ได้สนใจการพัฒนาบริษัทมากกว่าก่อนเขาเริ่มเอาตัวเองไปออกสื่อเขาเริ่มพูดในเรื่องของการทำให้ตัวเองดูดีเขาเริ่มสนใจเรื่องของการแต่งห้องส่วนตัวของตัวเองเขาเริ่มสนใจเรื่องของรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ของตัวเองมากกว่าของทีมแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญไม่ใช่บริษัทครับแต่เป็นตัวเขาเองจนในภายหลังบอร์ดบริหารจะต้องมาเสนอให้ลีไออาร์คอคาลาออกพร้อมกับเงินบำนาญแต่ลีไออาร์คอคาดูเหมือนจะไม่ฟังครับเขายังยึดติดอำนาจอยู่ใครที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้บริหารที่เก่งกว่าเขาเขาจะหาทางไล่ผู้บริหารคนนั้นออกจนบทสรุปในภายหลังครับบริษัท Chrysler รุ่งมาจากลีไออาร์คอคาแล้วก็ดับสลายไปเพราะลีไออาร์คอคาเช่นกันนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับสำหรับมนุษย์ผมจะนำกฎข้อหนึ่งจากหนังสือ The 48 Laws of Power ครับ Don't go past the mark you aim for in victory learn when to stop อย่าไปไกลเกินกว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เมื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแล้วจงเรียนรู้ที่จะหยุดเพราะบางครั้งคุณอาจจะเจอความโลภเข้ามาเล่นงานเวลาประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามคุณอาจจะอยากไปต่อคุณอาจจะอยากได้อีกแต่เชื่อเถอะครับถ้าคุณไปด้วยความโลภไปด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยคุณจะเจอกับความผิดพลาดในภายหลังนั่นเองในประวัติศาสตร์มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมากมายครับผมจะพาทุกท่านมาถอดบทเรียนกันว่าแท้จริงแล้วต้นเหตุที่มาที่ไปของมันคืออะไรแล้วเราจะแก้เรื่องนี้ได้อย่างไรเราจะมาเริ่มกันแบบนี้ก่อนครับเหตุผลอะไรที่มนุษย์จึงมีความหลงตัวเองอย่างที่1เป็นแรงขับจากความปรารถนาของการอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมครับนี่คือส่วนที่1ครับและเป็นส่วนที่สำคัญมากมนุษย์ทุกคนล้วนอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเวลาที่เราอยู่ในกลุ่มเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับเราจะรู้สึกดีแล้วลึกๆแล้วมนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งนั้นครับเพียงแค่ว่าจะแสดงออกมาอย่างไรเท่านั้นเองจึงเป็นเรื่องง่ายมากที่ว่าเวลาคุณประสบความสำเร็จจะมีคนมาให้ความสนใจคุณจะมีคนให้การยอมรับในตัวคุณแล้วเชื่อเถอะครับคุณจะอยากได้สิ่งนั้นอีกตรงนี้คุณจะต้องเท่าทันคุณแค่ต้องการอยากเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเหตุผลที่2การสรรเสริญเยินยอและผลรางวัลอันหอมหวานจากความสำเร็จครับยิ่งคุณสำเร็จคุณจะยิ่งได้รับการชื่นชมคุณจะยิ่งได้รับรางวัลและสิ่งเหล่านั้นมันหอมหวานครับแต่ต้องยอมรับว่ามนุษย์เมื่อได้อะไรมาแล้วเขาจะไม่พอดังนั้นคุณจะต้องเท่าทันสิ่งนี้ให้ดีข้อที่3ครับความสำเร็จที่รวดเร็วจะทำให้มนุษย์เกิดความประมาทได้อย่างง่ายดายอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมาดูครับเวลาเราประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปมันจะทำให้มนุษย์เกิดความประมาทมนุษย์ผู้นั้นจะเริ่มคิดแล้วว่าตัวเองมีพรสวรรค์หรือสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วจนมองข้ามสิ่งที่เรียกว่าความพยายามไปนั่นเองข้อที่4ความรู้สึกของโรคตัวฉันครับในบทนี้น่าสนใจมากครับเวลาที่คนคนหนึ่งเริ่มสร้างความสำเร็จได้ในช่วงแรกเขาอาจจะโฟกัสที่ผู้อื่นโฟกัสที่พวกเราแต่เมื่อประสบความสำเร็จแล้วมนุษย์จะเริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวฉันครับ
ตัวฉันจะดูดีในสายตาผู้อื่นหรือไม่สถานะของฉันจะถูกสั่นคลอนหรือไม่ดังนั้นการเป็นโรคตัวฉันก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เกิดความหยิ่งทะนงนั่นเองข้อที่5การฟังแต่เรื่องที่ตัวเองอยากฟังไม่ฟังผู้อื่นนั่นเองเวลาที่เราฟังข่าวดีอย่างเดียวแล้วปิดกั้นข่าวร้ายในภายหลังมันจะทำให้เรามองไม่เห็นภาพวิกฤตที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วเมื่อวิกฤตมันเกิดขึ้นจริงๆเราจะไม่มีแผนมารับมือเลยซึ่งมันอันตรายมากข้อที่6ความทะนงตนที่มันทบทวีมากขึ้นเมื่อเราได้ความสำเร็จมาเมื่อได้รับการยอมรับมาเมื่อมีคนชมเรามากขึ้นถ้าเราไม่เท่าทันสิ่งนี้ความทะนงตนหรือความหยิ่งมันจะเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับและถ้าเราไม่ได้จัดการสิ่งนี้เลยเราจะไหลไปกับความรู้สึกหยิ่งพยองมากขึ้นเพราะมันรู้สึกดีครับแต่มันแค่ระยะสั้นเท่านั้นและตัวแปรตัวสุดท้ายสัญชาตญาณการเอาตัวรอดครับในสมัยบรรพบุรุษของเราครับใครที่มีบุคลิกของการเป็นผู้นำมีรูปร่างกำยำมีภาพลักษณ์ที่หยิ่งพยองหน่อยๆมักจะได้รับการยอมรับให้เป็นจ่าฝูงเพราะสามารถต้านทานกับเผ่าอื่นได้สามารถต่อสู้กับเผ่าอื่นแล้วได้รับชัยชนะมาได้ซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดสมัยดึกดำบรรพ์ครับและทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ในตัวเราเวลาเราประสบความสำเร็จเราอาจจะมีความหยิ่งมากขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราใหญ่มากขึ้นมันเป็นแรงขับเคลื่อนภายในจากสัญชาตญาณนั่นเองซึ่งทุกวันนี้มันอาจจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองครับดังนั้นส่วนที่สำคัญที่เราจะมาพูดกันต่อก็คือแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะเพื่อที่จะจัดการกับความหยิ่งทะนงหรือความ grandiosity ของเราได้ผมจะมาเริ่มที่ตรงนี้ครับข้อที่1พูดให้น้อยฟังให้มากเสมอดังหนึ่งในกฎ The 40 Laws of Power say less than necessary เมื่อคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูธรรมดาฉะนั้นพูดให้น้อยเมื่อต้องพูดเท่าที่จำเป็นจงฟังให้มากเพราะยิ่งคุณฟังคุณจะยิ่งได้สังเกตคุณจะยิ่งได้เรียนรู้และคุณจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่แม้แต่จะมองหาพูดให้น้อยฟังให้เยอะครับข้อที่2เปลี่ยนจากตัวฉันเป็นพวกเราไม่ว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องอะไรก็ตามนะครับเปลี่ยนจากการโฟกัสจากที่คุณจะดูดีหรือสถานะของคุณจะเป็นอย่างไรลองเปลี่ยนดูครับพวกเราจะทำงานนี้สำเร็จหรือไม่พวกเราจะมีอนาคตอย่างไรเมื่อสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเปลี่ยนจากมีเป็น we นั่นเองครับข้อที่3ครับถ่อมตัวกับความไม่รู้ครับถ่อมตัวไม่มีทางที่คนคนหนึ่งจะรู้ไปเสียทุกอย่างไม่มีทางที่เราจะเกิดมาแล้วเก่งโดยที่ไม่ต้องพยายามมันคือความถ่อมตัวครับหากเราลองดูบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกใครก็ได้นะครับเขาต้องมีกิจวัตรที่แตกต่างจากคนธรรมดาบางอย่างเขาอาจต้องเสียสละเขาอาจจะไม่สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นส่วนใหญ่ทำเขาจะต้องไปฝึกฝนเขาจะต้องไปพัฒนาตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้นภายใต้กรอบความคิดที่ว่าหากเขาไม่ฝึกฝนเขาจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยถ่อมตัวครับไม่มีทางที่เราจะรู้หรือเก่งไปเสียทุกเรื่องการถ่อมตัวเนี่ยแหละครับจะทำให้คุณอยู่เหนือความหยิ่งทะนงภายในตัวเองข้อที่4เผชิญหน้ากับฟีดแบ็กจากผู้อื่นซึ่งสิ่งนี้จะยากมากยิ่งขึ้นในวันที่คุณเริ่มมีอำนาจเริ่มมีบารมีแล้วเวลามีใครมาให้คำแนะนำอะไรคุณมีหน้าที่เดียวครับฟังครับฟังบางครั้งคุณไม่จำเป็นจะต้องโต้แย้งด้วยถึงแม้ลึกๆแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเจตนาอีกอย่างหนึ่งก็ตามแต่อย่าได้โต้แย้งครับลองรับฟังนั่นคืออีกช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการทุบความหยิ่งทะนงหรือทุบอีโก้ของตัวเองและข้อสุดท้ายครับ focus on growth ครับโฟกัสที่การเติบโตจุดหมายปลายทางผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องสำคัญครับแต่การได้เติบโตระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้กันทุกๆครั้งที่คุณได้เรียนรู้ทุกๆครั้งที่คุณทำผลงานอะไรสักอย่างสำเร็จนั่นคือช่วงเวลาที่คุณเก่งขึ้นฉลาดขึ้นเติบโตมากขึ้นเท่านั้นก็เพียงพอที่จะให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นแหละครับมันทำให้คุณมีความถ่อมตัวและรู้ว่าหนทางที่คุณจะไปคุณยังเติบโตได้มากกว่านี้เพราะสุดท้ายแล้วคนที่คุณควรเปรียบเทียบมากที่สุดคือตัวคุณในอดีตไม่ใช่คนอื่นที่แตกต่างจากคุณหากคุณประสบความสำเร็จแล้วเอาแต่เปรียบเทียบกับคนอื่นเชื่อเลยครับเมื่อคุณมองไปจะยังมีคนที่เก่งกว่าคุณฉลาดกว่าคุณมั่งคั่งมากกว่าคุณเสมอครับลองเปลี่ยนกรอบของการจดจ่อดูครับเปลี่ยนเป็นโฟกัสที่ตัวเองแทนและความหยิ่งทะนงของคุณมันจะลดลงมาในประวัติศาสตร์ครับมีผู้นำและผู้ประสบความสำเร็จหลายคนไม่สามารถผ่านกับดักนี้ไปได้แต่ทุกท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านจะผ่านไปได้ครับและนี่ก็คือบทเรียนจาก The Laws of Grandiosity จาก The Forbidden Law ในพาร์ทนี้นะครับ
และเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ